again. We'll be out till late under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall and I'll be on your arm, my love. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนคลับทุกท่านสบายดีไหมคะขอบพระคุณที่กรุณากด Subscribe หรือกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Taro Holo Channel นะคะมาพบกันอีกครั้งในคลิปวิดีโอพิเศษเข้าใจรักจากความหมายไพ่ทาโร่ในช่วงวันวาเลนไทน์ซึ่งมีทั้งหมด3ตอนด้วยกันคลิปวิดีโอที่กำลังชมอยู่นี้เป็นตอนจบนะคะท่านผู้ชมสามารถชมคลิปวิดีโอพิเศษโดยมาที่เพลย์ลิสต์ของ Taro Holo Channel นะคะคลิปวิดีโอนี้ให้ชื่อว่าหนักใจคนรักมีทิฐิสูงปรี๊ดหากท่านผู้ชมมีปัญหาบาดหมางใจกับคนรักและในตอนนี้คุณก็สำนึกผิดแล้วอยากจะคืนดีและคุณก็ปฏิบัติการตามง้อแก้ไขปรับปรุงตัวและก็อยากจะขอโทษแต่ว่าการปฏิบัติการขอโทษครั้งนี้เขากับเพิกเฉยเขาไม่ลบล้างคดีความให้คุณเลยเขายังไม่ยกโทษให้จนคุณรู้สึกอ่อนใจเหนื่อยใจและกำลังจะถอดใจสถานการณ์นี้สร้างความสับสนรบกวนชีวิตคุณเป็นอย่างมากมาฟังอาจารย์เล่าความหมายไพ่ทาโร่ซึ่งสอดคล้องกับปมประเด็นปัญหาในกรณีหนักใจคนรักมีทิฐิสูงปรี๊ดว่าจะเป็นอย่างไรบ้างชีวิตรักของท่านจะเข้าข่ายเรื่องที่อาจารย์เล่าให้ฟังนี้หรือไม่ไพ่ที่อาจารย์ถืออยู่ในมือนี้ชื่อ Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญไพ่ใบนี้มาจากสำรับไพ่ที่ชื่อว่า Tarot of the 78 Doors ประตู78บานไขความลับของมนุษย์ทั้งที่เป็นไพ่มีชื่อเดียวกันแต่ละสำรับของไพ่จิตรกรจะวาดภาพไม่เหมือนกันอาจารย์จะให้ดูนะคะนี่คือไพ่โบราณจิตรกรจะวาดภาพเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาหวงแหนมรดกของตัวเองเหลือเกินทรัพย์สินมรดกอันมีค่าของเขาก็คือเหรียญค่ะก็เพราะว่าไพ่ใบนี้ชื่อ Four of Pentacles นะคะไพ่สี่เหรียญผู้ชายคนนี้1เหรียญทูลไว้ที่ศีรษะเหรียญที่2กอดเอาไว้เหรียญที่3และที่4เหยียบเอาไว้จิตรกรวาดภาพเขาหวงแหนมรดกหวงแหนข้าวของตัวเองทรัพย์สินของตัวเองเหลือเกินใครเล่าจะมาแย่งไปได้ใครจะบังอาจมาแย่งไปได้ทั่วไปไพ่ใบนี้หมายถึงคนขี้เหนียวคนขี้หึงไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตระกูลเหรียญอยู่ในกลุ่ม Minor Arcana นะคะมีทั้งหมด56ใบกลุ่ม Minor Arcana มีทั้งหมด56ใบแบ่งเป็น4ธาตุดินน้ำลมไฟดินแทนด้วย
เหรียญและนี่ก็คือไพ่ตระกูลเหรียญดินหมายถึงความมั่นคงแน่นหนักปักหลักไม่โอนอ่อนไม่เอ็นเอียงเลยนะคะและเมื่อเวลาพูดถึงเรื่องเงินทองจึงกลายเป็นคนขี้เหนียวเมื่อพูดถึงจิตใจนิสัยใจคอก็เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในอุดมการณ์ในมุมมองในทัศนคติของตัวเองสูงปรี๊ดหรือพูดง่ายๆทิฐิสูงความเป็นตัวตนขั้นสูงไม่ลดราวาศอกให้แก่ผู้ใดเพราะเขาถือว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นถูกการกลั่นกรองมาจากสมองมาจากประสบการณ์มาจากความรู้รสนิยมและทัศนคติทุกสิ่งทุกอย่างเขากลั่นกรองมาดีแล้วเขาก็จะยึดมั่นถือมั่นแบบนั้นให้คุณลองดูว่าคนที่คุณคบอยู่นี้คนรักของคุณเขามีลักษณะนิสัยแบบนี้หรือไม่ไพ่ใบนี้จิตรกรวาดภาพใกล้เคียงกับไพ่โบราณนะคะไพ่ใบนี้มาจากสำรับไพ่ที่ชื่อว่าทาโรมูชานะคะเป็นไพ่ที่สวยงามมากเดี๋ยวมาดูใบอื่นบ้างจากสำรับไพ่อื่นอันนี้เมื่อกี้เห็นแล้วนะคะมาจากสำรับไพ่ Tarot of the 78 Drawers นี่ก็คือไพ่สี่เหรียญเช่นกันมาจากสำรับไพ่โมนาลิซาซึ่งอาจารย์มักจะนำไพ่โมนาลิซามาอ่านและตีความหมายในการทำนายหมวดสถานการณ์ปัจจุบันการงานการเงินจิตรกรวาดภาพผู้ชายคนนี้ไปขโมยของมาเอาของใส่ในถุงแล้วก็วิ่งหนีตายออกมาโดยมีเจ้าวัวกระทิงไล่ตามขวิดเหรียญเนี่ยนะคะหกหล่นกระจัดกระจายเลยหนีตายเลยนั่นหมายถึงว่าการยึดมั่นของเจ้าวัวกระทิงที่หวงแหนทรัพย์สมบัติวิ่งไล่ตามขวิดเพื่อทวงเอาสมบัติตัวเองกลับคืนนั่นก็คือการยึดมั่นถือมั่นหวงแหนข้าวของของตัวเองและนี่ก็คือไพ่ที่มาจากสำรับไพ่มังงะทาโร่มังงะคือการ์ตูนญี่ปุ่นจิตรกรก็วาดภาพเป็นหญิงสาวหน้าตาน่ารักเลยใส่ชุดกิโมโนนี่เธอกำลังนั่งอยู่ในคุกนะคะเหรียญอยู่ใกล้ตัวเธอในความหมายของมังงะเขาอธิบายว่าเวลาที่เรายึดมั่นถือมั่นเนี่ยเหมือนเราขังคุกเลยค่ะเหมือนเราถูกขังคุกไร้อิสรภาพเพราะว่าตีกรอบความคิดถูกตีกรอบและไม่สามารถออกนอกกรอบได้เมื่อเวลาที่สิ่งต่างๆถูกกักเก็บไว้ในกรอบจึงไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นทะลุทะลวงมาได้แล้วตัวเราเองก็ไปหาคนอื่นก็ยากเพราะเรายังคงยึดมั่นถือมั่นในความคิดของเราราวกับขังตัวเองไว้ในคุกและไพ่ที่อาจารย์ใช้เป็นหน้าปกของคลิปวิดีโอนี้จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มองดูประตูเล็กๆเนี่ยแล้วเธอจะออกไปได้อย่างไรประตูเล็กแค่นี้เป็นทางของอะไรคะของแมวของหนูเท่านั้นหรือไม่ก็หมาน้อยหมากระเป๋าตัวเล็กๆนะคะเธอจึงมองดูว่านี่ไงประตูช่องทางเล็กนิดเดียวนั่นก็หมายถึงว่าเวลาที่เรามีปัญหากับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขานะเปิดรับเราเล็กนิดเดียวไม่ว่าเราจะทำอย่างไรก็แล้วแต่
งอนง้อก็แล้วทำดีก็แล้วปรับปรุงตัวก็แล้วยอมหมดทุกอย่างแล้วแต่เขาไม่เคยที่จะเปิดประตูกว้างใหญ่นะแล้วรับเราเข้าไปในใจได้เลยเขาแง้มนิดเดียวหรือบางทีแทบไม่มีประตูให้เลยค่ะแล้วเราก็เฝ้ามองดูเขาตาปิบๆว่าอ้าวสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่เห็นค่ากันเลยเหรอทำไมไม่เปิดใจไม่โอเพนมายด์นะคะไม่เปิดใจให้กับเราเลยนี่แหละจึงเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุที่อาจารย์พูดถึงว่าเมื่อเราเจอคนรักที่มีทิฐิสูงปรี๊ดเนี่ยก็เลยเกิดสิ่งที่ตามมาไพ่ใบนี้คือเบื่อค่ะพอกันทั้งเราและเขาเอาความเบื่อของเราก่อนเราเบื่อเพราะว่าเราก็พยายามงอนง้อสิ่งใดที่เราคิดว่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นสิ่งใดที่เราคิดว่าจะฟื้นฟูจิตใจเขาขึ้นมาได้เราคิดว่าเราทำหมดแล้วนะเท่าที่เรารู้จักเขาที่เราจะเอาใจเขาให้เขาได้เห็นว่าเรายอมแล้วแต่ถ้าหากว่าเขาเพิกเฉยเขานิ่งเขาไม่ยอมลบล้างคดีให้กับเรานะคะเขาไม่ยกโทษให้เราก็เกิดอาการหงุดหงิดเซ็งนะเบื่อหน่ายชีวิตขึ้นมาเลยทันทีค่ะดูภาพไพ่ใบนี้ผู้ชายคนนี้นั่งมองนะคะนั่งมองถ้วยและเขานั่งมองแบบไหนมองแบบเบื่อหน่ายเลยค่ะเซ็งสุดๆเลยในชีวิตนะคะและถ้าหากว่าพูดถึงในแง่ความเบื่อของเขาอันเนื่องมาจากว่าเขายึดมั่นถือมั่นในความคิดในมุมมองในทัศนคติดังนั้นเขาก็เบื่อหน่ายเราเพราะว่าอะไรจุดเพดานที่เขาตั้งไว้เนี่ยมันสูงปรี๊ดแล้วเราก็ไม่เคยที่จะทำไปถึงจุดที่เขาวางไว้สักทีหนึ่งและคุณผู้ชมก็บอกอาจารย์ว่าและที่เพดานที่เขากำหนดไว้สูงปรี๊ดเนี่ยมันคืออะไรล่ะอาจารย์ถ้ารู้ก็จะได้ทำให้ก็นั่นไงก็เพราะว่าเราไม่รู้แล้วทำไมถึงไม่รู้ก็เพราะว่าเขาอยู่ในสถานการณ์เบื่อหน่ายเขาไม่บอกเราแล้วพอไม่บอกเรามันก็กลายเป็นพายเรือวนอยู่ในอ่างเราก็ทำไม่ถึงใจสักทีเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ได้พอใจเขาถึงจุดเพดานที่เขาตั้งไว้สักทีเพราะว่าเขายังอยู่ในสถานการณ์เบื่อเรานะไม่พอใจเราเขาก็เลยทำท่าทางเพิกเฉยทำดีแค่ไหนนะเขาก็ไม่สนใจจนเรามีความรู้สึกว่าจะเอายังไงเนี่ยจะเอายังไงกับคุณอีก ทำดีแค่ไหนก็ยังไม่เห็นค่าอีกช่างเอาใจยากเย็นเสียเหลือเกินทำไมถึงเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็เพราะไพ่ใบนี้แหละที่เรามีความรู้สึกว่าเขาเอาแต่ใจตัวเองคุณผู้ชมที่จองคิวติดต่อปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะมาใส่อารมณ์กับอาจารย์ใหญ่เลยมาบ่นกับอาจารย์ก็ฟังไปอาจารย์เอาแต่ใจตัวเองมากเลยทำอะไรก็ไม่ดีนะคะคุณก็บ่นให้อาจารย์ฟังต่อไปนะนี่คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้อาจารย์ย้อนพูดถึงเรื่องราวที่คุณมีความขัดแย้งกันก็นี่แหละคนรักของคุณเขายึดมั่นถือมั่นว่าตัวเขาถูกไงคะไพ่ใบนี้คือไพ่5 ไม้คื
คือไพ่ธาตุไฟธาตุไฟคืออะไรหมายถึงว่าเป็นความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นและเป็นความคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกต้องจะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพเห็นไหมคะต่างคนต่างถือกระบองหันหน้าประจันกันและพร้อมที่จะฟาดฟันกันไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนไม่สนจะจัดการประจันบานฟาดฟันกันงัดข้อต่อต้านเพื่ออะไรเพื่อที่จะแสดงให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ว่าฉันถูกยืนยันในความคิดของตัวเองว่าฉันถูกเห็นไหมคะอันนี้นี่คือตีกันวุ่นวายนะคน5 คนถือไม้ตีกันให้นัวเนียไปหมดไพ่ใบนี้ก็เช่นกันงัดข้อต่อต้านขัดแย้งกันไม่สามารถที่จะหาจุดลงตัวได้ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองนั้นถูกนะคะและนี่ก็คือไพ่หอคอยถล่มบางครั้งเป็นการที่ว่าไม่ตั้งใจให้เกิดปัญหาขึ้นแต่เวลาที่คนเรามีปมในใจอยู่แล้วสะกิดนิดนึงสามารถลุกลามเป็นไฟลามทุ่งแล้วก็พลั้งเผลอใช้วาจาใช้อารมณ์วีนและเหวี่ยงใส่กันและพลั้งเผลอคำพูดที่ส่อเสียดทำให้อีกคนนึงเจ็บแสบนึกขึ้นมาถึงคำพูดที่ส่อเสียดนี้ทีไรโอ้โหเจ็บเข้าไปสุดขั้วกระดูกดำนะคะนี่แหละหากว่าคนรักของคุณเขาเป็นคนที่มีนี่ไงทิฏฐิขั้นสูงอย่างเงี้ยเขาหรือจะยอมคุณล่ะในเมื่อว่าเขาคิดว่าเขาถูกไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนเขาก็มองว่าโถเอ้ยก่อนหน้านี้ทำไมไม่รู้จักคิดเพิ่งจะมาคิดเอาตอนที่มันสายไปแล้วฉันโกรธไปแล้วเธอทำให้ฉันโกรธไปแล้วเธอทำให้ฉันเสียความรู้สึกไปแล้วอย่าหวังเลยว่าฉันจะลดลาวาศอกให้โอ้ยงานเข้านะคะคุณผู้ชมถ้าคุณเจอคนรักเป็นแบบนี้เมื่อเวลาที่คุณพยายามตามง้อก็แล้วคุณพยายามปรับปรุงตัวแก้ไขสถานการณ์ต่างๆเอาใจเขาสารพัดแล้วนะคะเขาก็ยังไม่ดีกับคุณอีกและยิ่งถ้าหากว่าคุณเจอคนรักของคุณประเภทแบบนี้ค่ะสิงโตทำไมถึงเปรียบว่าคนรักของคุณเหมือนสิงโตไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์วิกฤตคือเขาเป็นคนอารมณ์ร้ายนะไม่พอใจนิดนึงโอ้โหวีนเหวี่ยงและเวลาที่วีนเหวี่ยงเขาก็จะลื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บเอาความผิดของคุณนั่นแหละมาย้ำว่าเธอผิดยังมีหน้าที่จะมาแก้ตัวอะไรอีกเหรอเธอผิดนะคะดังนั้นเราก็จะเหมือนผู้หญิงคนนี้ค่ะที่อยู่กับสิงโตแต่เห็นไหมคะจิตรกรวาดภาพผู้หญิงคนนี้สามารถหยอกล้อเล่นกับสิงโตได้ทำไมเธอถึงอยู่กับสัตว์ดุร้ายได้ก็เพราะว่าเธอใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวและเธออาศัยความอดทนค่ะอาศัยความอดทนในเลเวลแบบไหนนี่เลยเครื่องหมายเลข8นอน
นั่นก็คือ Infinity ไร้ขีดจำกัดค่ะเมื่อเวลาที่คุณผู้ชมถามอาจารย์ว่าอดทนถึงไหนครับอดทนถึงไหนคะอาจารย์ก็จะตอบแบบกวนๆว่าไร้ขีดจำกัดค่ะตอบไม่ได้ว่าถึงไหน อาจารย์ไม่ได้เจตนากวนแต่อาจารย์อ่านตามไพ่จริงๆเมื่อเวลาที่คุณอยู่กับคู่รักที่เขามีทิฐิสูงปรี๊ดยังไม่พอพื้นฐานนิสัยใจคอของเขาเป็นคนขี้วีนขี้เหวี่ยงเอาแต่ใจตัวเองนะโมโหร้ายก็เปรียบเหมือนกับสิงโตเนี่ยฉะนั้นคุณก็ต้องนิ่งเงียบพยายามให้เขาเนี่ยไว้วางใจคุณให้ได้อะไรก็ตามที่ไปสะดุดตาสะดุดใจเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่พึงพอใจคุณโดนซ้ำยิ่งกว่าเดิมค่ะแม้ว่าบางทีเขาวีนเหวี่ยงใส่คุณ10 เรื่อง20 เรื่องคุณก็ต้องทนบางครั้งคุณมีโอกาสอธิบายเขาแก้ตัวได้เพียงแค่เรื่องเดียวคุณก็ต้องทนไปจนกว่าวันหนึ่งค่ะเขาถึงจะลดลาวาศอกให้ถามอีกว่านานไหมคะอาจารย์นานไหมครับอาจารย์ก็อินฟินิตี้นี่ไงคะตราบเท่าที่คุณยังคงทนเขาได้แล้วก็คุณยังไม่พร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์ก็ทนไปแบบนี้ล่ะค่ะและไพ่2 ใบนี้อำนาจไพ่มาช่วยคุณคือการไตร่ตรองการวิเคราะห์โดยใช้ประสบการณ์คุณก็เอาประสบการณ์บนความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เคยรักกันมาไตร่ตรองวิเคราะห์ดูว่าอะไรเนาะนะคะที่นิสัยใจคอคนรักของคุณไม่ชอบแล้วคุณไปแตะจุดที่เขาเรียกว่าข้อห้ามอ่ะดังนั้นคุณก็จะเข้าใจแล้วว่ากฎนะข้อห้ามนั้นแตะไม่ได้แตะแล้วโอ้โหความผิดนะใหญ่หลวงนักแล้วคุณจะให้เขายกโทษให้คุณได้ง่ายๆนั้นยากค่ะเมื่อคุณเข้าใจแบบนี้แล้วนะคะคุณก็อาจจะมีความเพียรพยายามแหละเพราะคุณรู้ว่าโทษของคุณเนี่ยหนักหนาสาหัสเขาก็ยังไม่ยกโทษให้ค่ะและไพ่ใบนี้หมายถึงการได้คืนดีกันทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าการได้คืนดีกันนี่คือเทวดานะคะทูตสวรรค์ท่านจำแรงแปลงกายมาเจอกับใครมาเจอกับ3 คนนี้ซึ่ง3 คนนี้ก่อนหน้านี้เขาเป็นศพคือเขาตายไปแล้วแต่ว่าทูตสวรรค์ได้มาให้โอกาสค่ะให้เขาได้มีโอกาสฟื้นคืนชีพขึ้นมาและหากว่าเขาทำผิดสิ่งใดก็ยังให้โอกาสเขาได้แก้ตัวได้แก้ไขปรับปรุงตัวจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและใช้ชีวิตต่อไปนั่นก็หมายถึงว่าเรื่องราวอะไรที่ล้มเหลวไปแล้วก็จะได้โอกาสให้ปรับปรุงตัวนำมาลื้อฟื้นแก้ไขให้ดีขึ้นไพ่ใบนี้หมายถึง return คืนดีแต่คุณจะได้ไพ่ใบนี้ไหมต้องผ่านด่านนี้ก่อนค่ะนี่คือไพ่ Oracle ไพ่ใบนี้เป็นอิทธิพลของเทพคิวปิดที่อาจารย์นำมาอ่านในหมวดทำนายความรักความสัมพันธ์12 ราศีประกอบกับไพ่โรแมนติกทาโร่ไพ่ Oracle นี้ได้บอกว่า keep an open mind ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าอันคนเรานั้นหนาตัวเราเองและคนรักของเราต่างก็มีความแตกต่าง
ในลักษณะนิสัยใจคอที่แตกต่างกันมาจากไหน 1. การเลี้ยงดูจากครอบครัว 2. พื้นฐานฐานะ 3. การศึกษา 4. มาจากสังคมค่ะ 5. อีกหลายอย่างค่ะถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ที่คุณมีปัญหากับคนรักโดยการที่คุณรู้ตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีทิฐิเวลาที่เกิดบาดหมางใจกันทะเลาะกันแล้วคุณไม่ค่อยลดลาวาศอกให้คนรักของคุณเนี่ยให้สงสารเขาบ้างหากว่าเขาทำพังผิดพลาดไปแล้วเขาสำนึกผิดได้เขาพยายามปรับปรุงตัวแก้ไขตัวเองตามง้อคุณก็แล้วนะคะดีกับคุณสารพัดก็แล้วก็หวังว่าคุณจะเห็นใจให้โอกาสแล้วกลับมาคืนดีกัน Keep an open mind ก็คือขอให้คุณเข้าใจเขาและโปรดนึกว่าต้นสายปลายเหตุใดจึงทำให้เกิดปัญหากันและทำให้เขาพังเผลอทำผิดพลาดไปบางครั้งปัญหาก็เกิดมาจากตัวคุณด้วยที่เป็นแรงผลักดันให้เขาจะต้องทำผิดไปก็ได้นะคะต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะดังนั้น Keep an open mind เนี่ยจึงเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่มีทิฐิสูงปี๊ดนะคะการเปิดใจยอมรับนิสัยใจคอหรือด้านมืดนั่นแหละของกันและกันหากว่าคุณตกผลึกในใจว่าอันเนื่องมาจากว่าเขามีทิฐิสูงปี๊ดเหมือนในคลิปวิดีโอนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือไม่หากว่าคุณยังรักเขาอยู่คุณก็ต้องเปิดใจค่ะเหมือนไพ่ใบนี้ Keep an open mind และอดทนนะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะคะอดทนเหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าถึงเวลาที่คุณตกผลึกในใจแล้วว่าไม่ไหวแล้วครับอาจารย์ไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์พอแล้วคุณอดทนไม่ไหวแล้วคุณถอดใจแล้วสิ้นสุดเสียทีกับคนคนนี้คุณก็เลือกชีวิตของคุณเองได้ค่ะคุณเท่านั้นที่จะเลือกชีวิตของคุณเองนะคะไม่ว่าจะเลือกไปในทิศทางไหนคุณมีอาจารย์อยู่ข้างๆและคอยให้กำลังใจเสมอนะคะคนเก่งอาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกคู่เลยขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้มีความสุขมากๆในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ